ทหารนายหนึ่งที่ไม่เปิดเผยชื่อจากกองพลน้อยยานยนต์ที่ 47 ของยูเครนซึ่งประจำการอยู่ที่ดอนบาสเปิดเผยกับนักข่าวของ CNN สื่อดังสหรัฐซึ่งเป็นนักข่าวชาวตะวันตกกลุ่มแรกที่เข้าไปสังเกตการรถถังเอฟรัมในสนามรบยูเครนว่าเกราะของมันไม่เพียงพอสำหรับยุคนี้รถถังเอฟรัมมันไม่ได้ปกป้องทหารเลยจริงๆแล้วทุกวันนี้คือสงครามโดรนที่ตอนนี้เมื่อนำรถถังออกไปรัสเซียก็จะพยายามโจมตีรถถังเสมอหากไม่มีการป้องกันเหล่าทหารก็ไม่สามารถมีชีวิตอยู่รอดได้ในสนามรบสำหรับกองพลน้อยยานยนต์ที่ 47 นั้นถือเป็นหน่วยเดียวของยูเครนที่ปฏิบัติการกับรถถังที่ผลิตในสหรัฐและขณะนี้กองพลน้อยก็กำลังดำเนินการแก้ไขภาคสนามให้กับรถถังเอฟรัมอยู่นอกจากนี้เหล่าทหารก็คร่ำครวญว่าเราไม่มีการบินและปืนใหญ่เรามีแต่รถถังเท่านั้นและนั่นคือปัญหาอาวุธที่ตะวันตกถูกส่งเข้าไปยังยูเครนนั้นช้าเกินกว่าจะมาถึงและมีจำนวนน้อยเกินไปเรากำลังเสียเวลามันคือความตายสำหรับเราทั้งนี้ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐได้ประกาศส่งมอบรถถังเอฟรัมจำนวน31คันไปยังยูเครนเมื่อเดือนมกราคมปี 2023 ซึ่งการประกาศจัดส่งครั้งนั้นมีรายงานว่าสหรัฐทำไปเพื่อกดดันเยอรมันให้ส่งรถถังเลปเพิร์ดไปยังยูเครนให้มากกว่าที่ส่งไปแล้วอย่างไรก็ดีกว่ารถถังเอฟรัมจะไปถึงยูเครนก็สายเกินไปสำหรับการรุกในช่วงฤดูร้อนของปีที่แล้วซึ่งรถถังเอฟรัมก็ได้มีโอกาสเข้าสู่สนามรบในยูเครนเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแต่จากนั้นรถถังก็ได้ตกเป็นเป้าหมายชั้นเยี่ยมของรัสเซียที่ในบันทึกสถิติจนถึงวันนี้กองกำลังรัสเซียได้ถล่มรถถังเอฟรัมไปแล้วถึง8ครั้งนอกจากนี้ในส่วนของการรายงานของ CNN ครั้งนี้นั้นก็ดูเหมือนจะขัดแย้งกับแถลงการของกระทรวงกลาโหมสหรัฐเมื่อเดือนที่แล้วว่ารถถังเอฟรัมถูกถอนออกจากสนามรบด้วยเหตุผลที่ระบุเพียงว่าเนื่องจากภัยคุกคามจากโดรนของรัสเซียขณะเดียวกันนายแอนดรูว์ ค็อกเบิร์นนักข่าวได้ออกบทความบนเว็บไซต์ข่าว Responsible Statecraft ของสหรัฐว่าความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครนได้เปิดโปงข้อบกพร่องที่ลึกซึ้งและซ่อนเร้นของระบบป้องกันสหรัฐอย่างไร้ความปราณีความขัดแย้งได้ฉีกม่านความเหนือกว่าด้านอาวุธของสหรัฐลงท่านี้ค็อกเบิร์นได้ยกตัวอย่างถึงรถถังเอฟรัมซึ่งมักจะพังและเผชิญการโจมตีจากโดรนของรัสเซียรวมถึงปืนครก M777 ที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามีความซับซ้อนอย่างมากต่อการทำการรบค็อกเบิร์นระบุต่อไปว่าแม้ยุทโธปกรณ์ดังกล่าวจะได้รับการยกย่องในสื่อของสหรัฐและยูเครนแต่ยุทโธปกรณ์ดังกล่าวก็ถูกกำจัดอย่างรวดเร็วโดยกองกำลังรัสเซียและบางส่วนก็ถูกฉีกหน้านำไปยังการจัดแสดงอาวุธของนาโตในรัสเซียด้วยซึ่งขณะที่กองทหารรัสเซียรุกคืบอย่างต่อเนื่องแต่ความขัดแย้งในยูเครนได้กลายเป็นหายนะสำหรับกลไกป้องกันประเทศของสหรัฐที่เห็นได้ชัดเจนในความขัดแย้งในยูเครนในช่วง2ปีที่ผ่านมาสหรัฐและพันธมิตรได้จัดหารถถังรถหุ้มเกราะปืนใหญ่โดรนและอุปกรณ์อื่นๆมูลค่ากว่า$200 ล้านให้กับยูเครนพร้อมยืนยันว่าสิ่งนี้ไม่ได้ทำให้พวกเขากลายเป็นภาคีในความขัดแย้งขณะที่รัสเซียก็ระบุอยู่หลายครั้งว่าการส่งอาวุธเข้าไปสู่ยูเครนจะไม่ลดทอนความมุ่งมั่นของรัสเซียหรือเปลี่ยนแนวทางปฏิบัติทางการทหารพิเศษในยูเครนทีนี้เมื่อต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานายพลเซอร์เกย์ชอยกูรัฐมนตรีกลาโหมรัสเซียในขณะนั้นได้ให้ข้อมูลว่าความสูญเสียของยูเครนจนถึงปี 2024 มีผู้เสียชีวิตแล้วมากกว่า 111,000 คนและสูญเสียอาวุธยุทโธปกรณ์ไปมากถึง 21,000 หน่วยมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ